เส้นทางชีวิตหลังเรียนจบนะเรียนแพทย์ต้องใช้ทุนทุกคนไหมคะแล้วว่าสิ่งที่ยากก็คือการเรียนแบบบาลานซ์แล้วก็เรียนให้แบบเรียนแล้วยังมีความสุขอะไรเงี้ยบอกเลยนะคะขี้เกียจทุกวันนี่เราเป็นหมอจริงๆแล้วนี่นะหมอ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนเล่าให้ฟังนะคะ วันนี้นะคะก็มาอยู่ในช่วง bedtime Q&A นะทุกคน เย้ ก็คือจริงๆเนี่ยเคยถามคำถามทุกคนไปว่าสงสัยอะไรเกี่ยวกับชีวิตหลังเรียนจบอะไรอย่างเงี้ยก็ให้ถามกันมาอะไรเงี้ยค่ะวันนี้เราก็ได้ฤกษ์งามยามดีที่เราจะมาตอบคำถามแล้วทุกคนกล้องมันเอียงไปไหมเอียงไปนิดนึงเนาะ นี่เราก็เลยจะมาตอบคำถามกันก่อนที่จะไปล้างหน้าเพราะวันนี้แต่งหน้านิดหน่อยใช้หน้าให้คุ้มซะหน่อยนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีคำถามอะไรบ้างนะคะมาคำถามแรกกันก่อนเลยนะคะก็คือเส้นทางชีวิตหลังเรียนจบนะคำถามนี้เป็นคำถามที่กว้างมากๆเลยนะคะแม้ก็คือปกติเนี่ยก็คือเรียนแพทย์ก็คือจบ6 ปีหลังจากนี้เนี่ยมันก็มีหลายเส้นทางมากๆเลยอะไรเงี้ยจากประสบการณ์ของเราแล้วก็เพื่อนของเราแล้วก็ที่ศึกษามาอะไรเงี้ยเนาะซึ่งเริ่มจากแทร็กปกติ default mode ที่คนส่วนใหญ่เขาไปกันละกันหนึ่งเลยเนี่ยก็คือหลังจากจบเนี่ยเราก็ต้องไปทำการใช้ทุนอย่างมหาวิทยาลัยของรัฐอะไรเงี้ยค่ะคือทางรัฐเนี่ยเขาก็จะเหมือนมีช่วยซัพพอร์ตในเรื่องของการค่าใช้จ่ายในการเล่าเรียนในการเรียนแพทย์อะไรเงี้ยซึ่งปกติอะค่าเรียนแพทย์มันค่อนข้างแพงมากๆเลยจะเป็นหลักล้านเลยอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าค่าเทอมที่เราจ่ายก็เทอมละประมาณ20,000อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นนะคะส่วนต่างอะไรเงี้ยก็คือเป็นส่วนที่เราเนี่ยต้องมาทำงานใช้ทุนเพื่อเป็นการตอบแทนนะคะที่ทางรัฐเนี่ยได้ซัพพอร์ตประมาณนี้ซึ่งโดยปกติแล้วนะคะการใช้ทุนเนี่ยมันก็จะ3 ปีด้วยกันอะไรเงี้ยโดยปีแรกก็จะไปอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์นะคะหรือว่าโรงพยาบาลทั่วไปอะไรก็คือเป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่ปีที่2ปีที่3เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือรพชนะคะหรือโรงพยาบาลชุมชนอันนี้คือเป็นแทร็กแรกนะเป็นแทร็กปกติที่หลังเรียนจบเนี่ยเขาก็จะให้เราแบบไปจับฉลากเหมือนทางกระทรวงสาธารณสุขอย่างเงี้ยเขาก็จะออกแพ็กเกจมามีหลายๆแพ็กเกจให้เราเลือกที่เรียกว่าเป็นแพ็กเกจเนี่ยก็คือเหมือนเขาอะจะจับมาให้เลยของฟรางอย่างเงี้ยค่ะก็คือเป็นแพ็กเกจสมุทรปราการฉะเชิงเทราอะไรอย่างเงี้ยก็คือเราเลือกแพ็กเกจนี้ก็คือใครสนใจแพ็กเกจไหนอะไรเงี้ยก็คือมองไว้แล้วก็มันจะมีวันที่เขาเรียกว่าเป็นแบบวันจับฉลากอะไรเงี้ยก็คือมาพร้อมกันแล้วก็มาเลือกถ้าสมมติว่าแพ็กเกจไหนที่มีคนเลือกเกินก็คืออาจจะต้องมีบางส่วนที่อาจจะไม่ได้ถูกเลือกอะไรเงี้ยก็ต้องเข้ารอบต่อไปพื้นที่ที่ให้เลือกมันก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะก็เส้นทางนี้ก็อาจจะต้องแบบมีการทำบุญมีการสวดมนต์ไหว้พระเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนิดนึงอะไรเงี้ยนี่ก็คือเป็นแท็กแรกเนาะก็คือมาใช้ทุนอะไรเงี้ยค่ะแท็กที่2คือเป็นแพทย์ใช้ทุนแบบฟิกวอร์ดนะทุกคนสำหรับคนที่เหมือนเขาค่อนข้างรู้ตัวเองว่าเขาอะอยากจะไปแนวทางไหนแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างถ้าสมมติว่าอย่างเพื่อนเราอะไรเงี้ยที่อยากชอบศัลยกรรมมากอยากเป็นหมอศัลแน่ๆอะไรเงี้ยบางทีเขาก็จะเลือกไปแทร็กนี้ก็คือแทร็กแพทย์ใช้ทุนฟิกวอร์ดหรือถ้าใครอยากเป็นหมออายุรกรรมหมอเด็กอะไรเงี้ยที่รู้ตัวเองค่อนข้างรู้ตัวเองเขาก็จะไปแทร็กนี้นะคะพูดคร่าวๆแล้วกันนะคะก็คือปี1ก็คือจะเหมือนกันแต่ว่าปี2ปี3เนี่ยเหมือนเขาก็จะไปอยู่ในวอร์ดที่เขาฟิกอะไรเงี้ยก็คือแทร็กนี้ก็มีประโยชน์ตรงที่เขาก็จะได้คลุกคลีอยู่กับสิ่งที่เขาสนใจในสิ่งที่อนาคตที่เขาอยากจะไปเป็นอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแท็กนี้มันก็จะมีทั้งแบบสอบบอร์ดได้และสอบบอร์ดไม่ได้อะไรเงี้ยฟิกแบบสอบบอร์ดได้ก็คือหมายถึงว่าเขาจะนับเวลาที่เราใช้ทุนเป็นเหมือนเป็นเวลาเรียนไปเลยอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะประหยัดเวลาแบบสอบบอร์ดไม่ได้ก็คือเหมือนปี2ปี3ก็จะไปคุกคีอยู่ในวอร์ดที่ตัวเองสนใจแต่ว่าหลังจากนั้นก็คือมาสมัครเรียนต่อเหมือนกันอันนี้ก็คือจะเป็น2แทร็กหลักๆเนาะแล้วก็นอกจากนี้นะคะมันก็จะมีแทร็กอื่นๆยิบย่อยมากมายเลยอย่างเช่นแบบเพื่อนบางคนอะไรเงี้ยที่เป็นโครงการจากแบบต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเขาก็จะมีกำหนดพื้นที่ที่จะไปใช้ทุนอยู่แล้วตั้งแต่ตอนที่เราสมัครสอบอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะไปตามพื้นที่จังหวัดของตัวเองบางทีมันก็มีฟิกวอร์ดแบบภาควิชาก็มีก็คือเหมือนกลับมาสอนแบบภาควิชาพรีคลินิกอะไรค่ะก็คือจะกลับมาใช้ทุนที่ภาควิชาแบบตอนที่เราเรียนแบบปี1ปี2ปี3ก็จะเป็นช่วยสอนช่วยอาจารย์ช่วยสอนช่วยทำสไลด์ต่างๆอะไรเงี้ยหรือบางคนก็อาจจะไปเรียนต่างประเทศหรือบางคนก็อาจจะแบบลาออกไปทำสิ่งที่ชอบหรือก็คือมีหลากหลายมากอันนี้ก็คือเป็นเส้นทางคร่าวๆนะคะ
รีวิวตอนจับฉลากใช้ทุนรู้สึกยังไงตัดสินใจแบบไหนทำไมมาแทร็กจับฉลากใช่ไหมอย่างแรกเลยก็คือหนึ่งคือเราอะรู้สึกว่าเรายังอยากค้นหาตัวเองเพิ่มมากขึ้นจริงๆเราก็แบบตอนเรียนมันก็มีแบบวอร์ดที่ชอบวอร์ดที่คิดว่าไม่น่าชอบอะไรเงี้ยแต่ว่าก็รู้สึกว่าไม่ได้อยากรีบอะไรอะไรเงี้ยค่ะรู้สึกว่าก็ลองมาค้นหาตัวเองเพิ่มก่อนก็ได้อะไรเงี้ยแล้วก็อยากจะลองใช้ชีวิตใช้ทุนว่ามันเป็นยังไงเพราะเหมือนก็ได้ยินรุ่นพี่พูดมาเยอะเหมือนกันว่าแบบใช้ทุนมันก็เป็นช่วงชีวิตหนึ่งที่ดีนะอะไรเงี้ยประกอบกับตัวเราเองแล้วก็ไม่ได้รีบร้อนอะไรอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่ามาแท็กจับฉลากใช้ทุนก็ได้เอาจริงอยากมีฟิลจับฉลากชอบคริสต์มาสเอาจริงอันนี้มันดูไร้สาระมากเลยแต่ว่าจริงๆแล้วคือเป็นคนแบบชอบความตื่นเต้นนิดนึงเอาดีๆคือก็ชอบตื่นเต้นนิดนึงอะไรเงี้ยชอบแบบมันมีความแบบจับฉลากกับเธอแบบคริสต์มาสอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอยากมีฟิลนึงแล้วก็ประกอบกับเราก็ยังไม่ได้ชอบอะไรที่แบบชัดเจนขนาดนั้นแล้วก็อยากจะแบบมาสัมผัสชีวิตใช้ทุนด้วยว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะก็เลยมาแทร็กจับฉลากละกันตอนจับฉลากรู้สึกยังไงจะบอกว่าก่อนจับฉลากก็คือก็มีไปไหว้พระ ตามพิธีมีไปไหว้พระคือเราก็มีโรงพยาบาลในใจอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆบอกเลยว่าโรงพยาบาลที่เราอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นโรงพยาบาลที่เราเลือกอันดับหนึ่งเลยเพราะว่าอยากได้อะไรเงี้ยมันใกล้กรุงเทพแล้วก็เหมือนจะได้แบบกลับไปทำงานได้แล้วก็มันเข้ากับไลฟ์สไตล์เราเท่าที่อ่านรีวิวมาอะไรตื่นเต้นแหละแต่ว่าเราก็รู้ว่ามันก็เหนือการควบคุมแต่เราก็มีแผนสำรองนะว่าถ้าไม่ได้อันนี้แล้วจะไปไหนอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่ได้คาดหวังมากแต่ว่าตอนวันที่จับฉลากจริงอะอยู่ต่างประเทศทุกคนแล้วก็เราก็ตื่นมากลางดึกก็มาจับฉลากที่ห้องน้ำแล้วก็นั่งลุ้นอยู่คนเดียวแบบจะกรี๊ดก็กรี๊ดไม่ได้ไม่มีใครอยู่ด้วยเลยแล้วก็แบบนั่งลุ้นอยู่คนเดียวแล้วประเด็นคือปีเราอ่ะคือมันแปลกคือปกติอ่ะคือปีก่อนๆเหมือนเขาจะเป็นจับฉลากกันที่แบบพื้นที่ใหญ่ๆน่าจะเป็น Impact อะไรเงี้ยค่ะแต่เหมือนพอรุ่นกลางมันเป็นรุ่นโควิดอะไรเงี้ยใช่ไหมคะเขาก็เป็นจับฉลากออนไลน์ค่ะก็ได้บรรยากาศเศร้าๆไปนิดนึงแต่ว่าก็ได้จับฉลากเหมือนกันเหมือนรู้สึกเหมือนลุ้นหวยนิดนึงนะคะเลขที่ออกอะไรเงี้ยก็คือเหมือนรุ่นของฟังเนี่ยก็คือจะเป็นเรียงเลขอะไรเงี้ยค่ะ999ก็คือมากสุดแล้วก็000ก็คือน้อยสุดอะไรเงี้ยซึ่งที่โรงพยาบาลได้ฟังเลือกอ่ะคือมันมีคนเกินประมาณครึ่งเลยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็คือหมายความว่ามีครึ่งหนึ่งที่จะต้องแบบหลุดไปรอบ2อะไรอย่างงี้ซึ่งฟังเป็นคนสุดท้ายในแบบที่ติดเข้ามาเหมือนตอนนั้นเหมือนมีโควต้า7ที่อะไรเงี้ยแล้วฟังเป็นคนสุดท้ายที่ติดเข้ามาทุกคนซึ่งก็คือดีใจมากตอนแรกคิดว่าจะไปนอนแหละแต่ว่าก็เหมือนเพื่อนก็ทักมาว่าเธอได้หนิก็เหรอเย่ประมาณนั้นก็ดีใจแต่ว่าก็เหมือนตอนแรกเผื่อใจว่าไม่ได้ไปแล้วอะไรเงี้ยก็เลยดีใจแต่ก็ดีใจมากๆเลยต่อไปนะคะสิ่งที่ยากที่สุดของการเรียนแพทย์เหรอรู้สึกว่าสิ่งที่ยากที่สุดของการเรียนแพทย์คือการบาลานซ์ชีวิตเรียนจบไม่ยากหรอกเพราะว่าคือพอมองย้อนกลับไปก็ให้สัก 97% น่ะก็จบออกมาได้ถ้าสมมติคุณเข้าไปได้ก็เสียก็คือก็จบออกมาได้อะไรเงี้ยค่ะเหมือนสุดท้ายถ้าไม่ได้แบบมีปัญหาอะไรมากส่วนใหญ่ก็คือจะแบบช่วยกันจนสุดท้ายมันก็จบออกมาได้เนาะแต่ว่าสิ่งที่ยากก็คือการเรียนแบบบาลานซ์แล้วก็เรียนให้แบบสภาพจิตใจมันโอเคเรียนให้มันเรียนแบบมีความสุขเหมือนกันสิ่งที่ยากที่สุดรู้สึกว่าการเรียนแล้วยังมีความสุขอะไรเงี้ยเราจำได้ว่าความรู้สึกเราในแต่ละเทอมมันเหมือนเป็นการแบบออกรบในแต่ละเทอมไม่ใช่แต่ละเทอมเอาแต่ละวันดีกว่าบางทีแบบรู้สึกเลยว่าโอ้โหแต่ละวันคือวันนี้ต้องทำงานใหญ่วันนี้ต้องทำงานใหญ่เหมือนแต่ละวันคือเหมือนออกไปสู้รบเลยอะแบบบางวันก็คือต้องพรีเซนต์บางวันก็คือต้องไปเจอปัญหา108อะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกที่แบบมันจะผ่านออกมาแต่ว่าเหมือนเราต้องแบบปรับทัศนคติแล้วก็อย่ายึดติดกับแบบความเศร้าหรือความเสียใจนานหรือแบบความผิดหวังความผิดพลาดหรือยึดติดกับแบบคำตำหนิอะไรนานอะไรประมาณนี้ค่ะรู้สึกว่ามันเป็น process หนึ่งของการเรียนรู้อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่านั่นแหละฮะสิ่งที่ยากที่สุดคือการเรียนไปด้วยแล้วก็ยังแบบใช้ชีวิตอย่างมีความสุขรีวิวโรงพยาบาลที่ใช้ทุนตอนนี้นะคะฟังก็มาใช้ทุนอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการนะคะก็เป็นโรงพยาบาลที่เป็นโรงพยาบาลขนาดทั่วไปอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นสิ่งที่แตกต่างเลยจากตอนเรียนสำหรับเราเลยก็คือ
เหมือนโรงพยาบาลทั่วไปก็คือจะมีประมาณแบบ200 ถึง 500 เตียงอะไรเงี้ยซึ่งมันค่อนข้างแตกต่างกันมากกับตอนที่เราเรียนซึ่งเนี่ยที่โรงพยาบาลจุฬาอะไรเงี้ยค่ะที่เตียงแบบเยอะมากอะไรเงี้ยมันก็จะมีความแบบซับซ้อนของระบบต่างๆนู่นนี่บุคลากรเยอะแบบมีน้องๆมีเลสติเดนมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเหมือนพอตอนเนี้ยคือมันเป็นโรงพยาบาลทั่วไปแล้วก็โรงพยาบาลไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็บุคลากรก็ไม่ได้เยอะมากอะไรเงี้ยซึ่งเราก็รู้สึกว่าชอบฟิลนะความสงบความแบบเข้าถึงอาจารย์เข้าถึงได้ง่ายอะไรเงี้ยคุยกันได้เอาจริงคือเราชอบความแบบไม่วุ่นวายเหมือนกันอันนี้ในแง่ของแบบบรรยากาศรวมๆเนาะแบบเราแค่รับผิดชอบงานของตัวเองแล้วก็กลับมาพี่พยาบาลก็น่ารักอะไรเงี้ยก็คือตั้งแต่ทำงานมาประมาณ4 เดือนก็รู้สึกว่าเจ๊ก็ราบรื่นดีอะไรเงี้ยค่ะโอเคค่ะแล้วก็เรียนจบแล้วใช้ทุนเลยหรือเปล่าหรือมีให้หยุดก่อนตอนหลังเรียนจบมีให้หยุดนิดหน่อยค่ะหยุดน่าจะเดือนนิดๆได้อะไรเงี้ยอาจจะแล้วแต่มหาลัยด้วยอะไรเงี้ยแต่ของฟังก็ได้หยุดประมาณเดือนนิดๆพอแยกกันไปทำหน้าที่เวลาไม่มีเพื่อนรู้สึกเหมือนขาดอะไรไหมรู้สึกก็คือเอาจริงๆคือมันเป็นการทำงานจริงๆอะเนาะก็รู้สึกนะคิดถึงเพื่อนมากเอาดีๆก็คือพอแยกกันไปไม่มีเพื่อนก็คิดถึงนะคิดถึงเพื่อนหมายถึงว่ารู้สึกว่าแบบปกติจะแบบงงก็จะหันหน้ามองเพื่อนก็งงเหมือนกันแล้วก็ยังไงดีช่วยกันหาคำตอบช่วยกันหาการแก้ไขตอนนี้คือไม่มีราคาคุยกับตัวเองยังไงดีทำไงดีเอาจริงก็คือคิดถึงแหละแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันก็เป็น process หนึ่งของการเติบโตอะไรเงี้ยเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราก็ไม่สามารถมีเพื่อนไปได้ตลอดอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะเราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองแต่ว่าอยู่นี่ก็ดีนะคะหมายถึงว่าถึงมีปัญหาอะไรหรือว่าแบบถ้าเราสงสัยอะไรเราก็สามารถแบบคุยกับอาจารย์ได้โดยตรงเลยสามารถแบบคอนซัลท์ได้ตลอดเวลาอะไรเงี้ยไม่ได้ต้องแบบแบกรับความสงสัยหรือว่าแบบแบกทุกอย่างไว้คนเดียวขนาดนั้นก็คืออาจารย์พร้อมจะช่วยเสมอเมื่อไหร่ที่เรามีปัญหาแรกๆอะไรเงี้ยบางที่แบบใส่ทิ้วไม่เข้าแบบตื่นเต้นจัดใส่ทิ้วไม่เข้าอะไรเงี้ยก็โทรเรียกอาจารย์ก็คือมาช่วยได้ตลอดอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบอย่างน้อยเราก็แบบมีอาจารย์ทำให้เราแบบอุ่นใจรีวิวชีวิตการทำงานอินเทอร์เหนื่อยไหมเยินไหมถ้าอินเทอร์กับตอนเรียนอะเราว่ามันเหนื่อยทั้งคู่แต่เหนื่อยกันคนละแบบอะไรเงี้ยอย่างถ้าเป็นชีวิตอินเทอร์ก็คือจะเป็นเหนื่อยการทำงานเหนื่อยการอยู่เวรอะไรเงี้ยเพราะว่าเวรก็จะเยอะอะเหมือนแทบจะแบบวันเว้นวันเลยอะไรเงี้ยค่ะวันเว้น2วันเว้นวันอะไรเงี้ยมันก็เลยเหนื่อยแบบเหนื่อยการทำงานมากกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าถามว่าสบายใจไหมก็สบายใจเพราะว่าพอมาทำจริงอะไรเงี้ยแรกๆก็กลัวมากเลยว่าแบบเราจะได้ทำได้ไหมอะไรเงี้ยเพราะที่ผ่านมาเราก็ยังไม่เคยทำอะไรเอง100%ขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะแต่พอมาก็รู้สึกว่าก็ได้นะอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็มีเพื่อนร่วมงานที่ดีอะไรเงี้ยอย่างแบบพี่พยาบาลคือแบบน่ารักมากช่วยเยอะมากๆแล้วก็อาจารย์อย่างที่บอกไปเงี้ยเหมือนถึงก็รู้สึกว่าไม่ความกังวลอ่ะไม่ได้มากเท่ากับตอนก่อนมาทำงานอะไรเงี้ยส่วนใหญ่แล้วก็แบบมันจะมีความภูมิใจเกิดขึ้นเล็กๆอะไรเงี้ยว่าแบบแล้วก็เป็นหมอได้นี่นะแบบนี่เราเป็นหมอจริงๆแล้วนี่นะหมอ แบบจำได้เลยวันแรกที่ออก OPD อะไรเงี้ยแล้วก็มันจะมีป้ายชื่อติดอยู่หน้าห้องใช่ปะเราแบบถึงกับต้องแบบถ่ายรูปป้ายชื่อเอาไว้อะรู้สึกว่าแบบหมอจริงๆนี่หว่าแบบไม่ค่อยเชื่อตัวเองเหมือนกันมันเขียนว่าแพทย์หญิงนรีกุลอย่างเงี้ยก็เลยแบบถ่ายเก็บไว้หน่อยเป็นความรู้สึกแบบโมเมนต์เล็กๆอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นความรู้สึกที่ดีนะว่าแบบเราก็เป็นหมอได้นะอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเป็นอีกสเต็ปหนึ่งของชีวิตเหมือนกันจบหมออายุเท่าไหร่คะ ชีวิตหมอคือมันสามารถเรียนไปได้เรื่อยๆเลยอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าโดยทั่วไปนะก็คือส่วนใหญ่เขาก็จะอย่างตอนนี้อายุเท่าไหร่แหละ25ใช่ไหมจบปี6ตอน24ใช้ทุน3ปีถ้าพูดตามแทร็กปกตินะคะก็คือถ้าสมมติว่าเรียนต่อ specialist ใช่ไหมก็คือโดยทั่วไปก็จะประมาณ3ปีก็คือ30แล้วก็ถ้าสมมติว่าเรียนเฉพาะทางต่อยอดต่ออีก2ปีก็32แต่ว่าจริงๆคือมันยังมีดีเทลกว่านี้อีกอะบางทีมันต้องมีแบบกลับมาใช้ทุนแล้วก็เรียนต่อนู่นนี่ก็คือเอาสักประมาณไม่มีก่อน30นะคะก็ น่าจะสักประมาณแบบ32 35อะไรเงี้ยค่ะโดยทั่วไปแต่ว่าถ้าอยากเรียนต่อเรียนสปอร์ตที่2สปอร์ตที่3เรียนต่อมันก็ได้เรื่อยๆอะค่ะก็เรียนไปเรื่อยๆชีวิตเพราะชีวิตมันคือการเรียนรู้อยู่แล้วถึงเราเรียนจบเราก็ไม่ได้แปลว่าเราจะหยุดเรียนรู้ถูกไหมคะมีช่วงเวลาที่ขี้เกียจไหมทำไงให้ไม่อยู่กับความรู้สึกนั้นงั้นพูดยังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยจะไปนอนแล้วโอเคก็คือมีช่วงเวลาที่ขี้เกียจไหมทำยังไงให้ไม่อยู่กับความรู้สึกนั้นนานบอกเลยนะคะขี้เกียจทุกวันขี้เกียจบ่อยมาก
แต่ว่าหน้าที่อ่ะทุกคนมันเป็นหน้าที่อ่ะนึกออกไหมเราก็ต้องทำอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเรามองจุดที่เราชอบอ่ะอย่างเช่นแบบบางทีเราก็แบบวันนี้เราก็จะแบบไปช่วยเหลือคนนะอ่ะโลกสวยหนึ่งแต่ว่าแบบบางวันก็แบบตื่นมาเดี๋ยวไปแบบสั่งกาแฟอะไรเงี้ยแบบจุดเล็กๆที่ทำให้เรามีอินสปิเรชันในการที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยอย่างที่3คือเราเคยได้ยินคนบอกว่าสิ่งที่แตกต่างกันระหว่างคนที่ประสบความสำเร็จกับคนที่ไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยก็คือคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาก็คือจะทำแม้ในวันที่แบบไม่ได้มีแพชชั่นอะคือมีวินัยกับตัวเองถึงแม้ไม่ได้มีแพชชั่นไม่ได้รู้สึกอยากทำแต่ในเมื่อเขาที่จะเลือกทำสิ่งนั้นแล้วเขาก็จะแบบมีวินัยกับสิ่งนั้นนะคะชีวิตจริงและชีวิตเรียนเอาจริงๆเราก็รู้สึกว่าชีวิตจริงของเรามันก็ยังเป็นชีวิตที่เราเรียนแต่เราได้เงินเดือนอะ เหมือนจริงๆคือเราก็รู้สึกว่าเราเรียนรู้ทุกวันอะไรเงี้ยแต่ว่าก็คือชีวิตเรียนอย่างที่บอกแหละมันก็เป็นเรายังอยู่อันเดอร์ของอาจารย์ส่วนใหญ่แล้วเราก็ยังไม่ได้แบบมีอำนาจในการที่จะออเดอร์ทุกอย่างเองขนาดนั้นความรับผิดชอบมันก็ยังไม่ได้แบบอยู่บนบ่าเราขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่เหมือนพอเป็นชีวิตจริงเรารู้สึกว่าเราต้องคิดเยอะขึ้นเหมือนความรับผิดชอบเยอะขึ้นเราก็รู้สึกว่าเราต้องคิดเยอะขึ้นแต่ถ้าพูดถึงว่าเรื่องการเรียนรู้เราก็รู้สึกว่าชีวิตจริงของเรามันก็คือชีวิตเรียนที่ได้รับเงินเดือนแค่นั้นเองแล้วก็มีคนถามเรื่องเงินเดือนแต่ว่าเดี๋ยวเรากะว่าเดี๋ยวเราจะมาทำอีกคลิปหนึ่งตอนที่เราได้เงินเดือนเดือนแรกก็เดี๋ยวไว้มาพูดกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนจะไปล้างหน้าแล้วก็นอนแหละใช้หน้าได้คุ้มค่ามากนะลิกุลวันนี้หน้าก็เริ่มหายไปด้วยเหมือนกันโอเคบ๊ายบายขอบคุณนะคะที่ติดตามชมแล้วก็ถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรอีกก็สามารถบอกกันได้นะคะซาลาเฮโย I love you